ในส่วนของระบบของ Amplify คันนี้ครับเราใช้เป็น Blueprint นะครับเป็น 4 Channel 2 ตัวนะครับแล้วก็1 Max 1 ตัวนะครับ 2,500 วัตต์ครับครับข้อดีของอุปกรณ์ในส่วนของตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นสินค้าในแบรนด์ที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใช้ Amplify เยอะมากมายหลายตัวนะครับในเรื่องของการกำหนดซิสเต็มนี้นะครับโดยส่วนหนึ่งเราจะคำนึงถึงเรื่องของการจัดซิสเต็มให้มีความแมทแพร์กันนะครับมีความลงตัวกันนะครับแล้วก็ตอบสนองได้ทั้งไดนามิกนะครับแอคแท็กแล้วก็ได้ความเป็นธรรมชาติของดนตรีให้สูงที่สุดครับในส่วนของการติดตั้งของ Oxygen Sound นะครับเราได้คำนึงถึงเรื่องของความเป็นมาตรฐานโดยสากลนะครับและคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของตำแหน่งเสียงที่ดีนะครับเรื่องของความสวยงามแล้วก็ไม่เสียพื้นที่การใช้งานนะครับแล้วก็คงคอนเซปต์ของความต้องการของลูกค้าให้ครบถ้วนทุกสิ่งอย่างที่ความพอใจของลูกค้าเป็นที่สุดครับกลับมาสู่เบรกที่ 3 กันแล้วค่ะคุณผู้ชมคุณมดคะแล้วอย่างเงี้ยเราเป็นผู้หญิงใช่ป่ะของกระจุกกระจิกเราก็จะเยอะมากเลยมากจริงจะเข้าไปในรถแล้วมากจริงมากแล้วคือทีนี้หมิงก็อยากรู้ว่าแล้วแอมเรามีตั้ง3ตัวเนี่ยมันเกะกะไหมหรือว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมเราห่วงเรื่องเกะกะตอนที่คุยใช่ปะยกเบาะออกเลยจ้ะตอนที่คุยใช่ปะยกเบาะออกยกเบาะออกเลยค่ะมันก็จะเหลือแล้วตรงนี้ซัดไปเลยค่ะ3 ลูกใช่ไหมสบายอันนี้พื้นที่เราเบาะออกเลยว่าแล้วอย่างนี้คือถ้าเรามีเพื่อนมายังนั่งได้เหมือนนั่งได้ทุกสิ่งอย่างแต่ว่าถ้าเราจะได้อยากได้เก๋ๆใช่ป่ะจะมีเบาะญี่ปุ่นอะที่มันเป็นสี่เหลี่ยมๆอะเอามาวางได้คือเตรียมการไว้หมดแล้วแต่ปกติเราจะมีผ้าขนหนูอะไรอยู่แล้ววางๆแต่จริงๆอะรถคันโซดอะไม่ค่อยมีใครหรอกไปอยู่เป็นแม่งอยู่เป็นนะแม่งได้อะโสดอะประกาศแล้วออกอากาศไปเลยออกอากาศไปด้วยทั่วประเทศว่าโสดด้วยนอกจากสวยแซ่บไม่ต้องเปย์เจ๊เปย์เองเจ๊รูดได้แล้วโสดด้วยมันแซ่บเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะซึ่งงานด้านหลังเนี่ยก็ไม่เกะกะจริงๆเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะเอาเบาะด้านหลังออกที่นั่งไปแล้วแต่ด้วยไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เราก็เพื่อนไม่เยอะหรอกเพราะไม่มีใครคุยปกติก็ไม่ค่อยจะคบใครคือเราก็จะขับรถของเราคนเดียวเหลือที่นั่งข้างๆไว้พอน้องเข้ามากับแม่เห็นอย่างนี้มากับคุณแม่ตลอดเลยเป็นคนดีไปอีกคุณแม่ไปไหนมาไหนด้วยตลอดก็เหลือที่นั่งคุณแม่ไว้ส่วนด้านหลังเนี่ยไม่คิดจะพกใครอยู่แล้วนึกออกไหมก็ไม่ต้องชิลไม่ต้องมีอะไรอยู่แล้วถ้าจะวางของมันวางได้ปกติวางได้นั่งได้ด้วยหรือว่าถ้าเพื่อนจะมานั่งก็คุณก็นั่งได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ก็อย่าหาความสะดวกสบายแบบเบาะนุ่มๆเพราะไม่คิดจะทำรถเพื่อใครคือจะโสดนะช่วยโสดช่วยมีผ้าให้นิดนึงกันหลังเจ็บทำอะไรอะคะนั่งเนาะนั่งแล้วพิงไม่ก็บางทีง่วงก็นอนว่าจะคันนี้ก็ใช้อัน3ตัวแล้วด้วยงานสาวแบบฝีมือของพี่ฮิมเขาก็จะเรียงและออกแบบมาอย่างสวยงามคุณผู้ชมค่ะมาถัดจากแอมเรามาดูกันดีกว่าเป็นอีก1คันที่ฉันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมีมาทำไมอย่างเงี้ยหรือว่าปะซับวูฟเฟอร์10 นิ้วคือมีทำไมเยอะ4 ดอกมีทำไมเยอะขนาดนี้คะคืออึบขนาดนั้นคุณมดก็เผื่อว่าอนาคตวันหนึ่งเราอาจจะแบบว่าไปโชว์เครื่องเสียงบ้างไปแข่งบ้างได้ยินไว้ว่ามาทำงานแข่งอะไรอย่างนี้อาจจะลงแข่งบอสรีบแจ้งไปออดิชั่นเลย ที่ไหนนะบอสเราอยู่ไหนคือกรรมการยืนก่อนเปิดตาฟังได้ไหมกรรมการถามอย่างนี้เลยถ้าคนนี้แข่งเพราะอันนี้ก็เป็นแนว SQL ด้วยเสียงดังฟังสนุกด้วยไม่แน่คือปกติแล้วเวลาเราไปสนามนักแข่งเราจะเจอแต่ผู้ชายแบบใช่เราเป็นผู้ชายแล้วเวลาแข่งก็จะมีจ้างแดนเซอร์มาจ้างพิตตี้มาเต้นอันนี้เลยคุณมดเองคนเดียวเป็นเจ้าของรถแล้วก็เต้นเองพรีเซนต์เองด้วยพรีเซนต์เองแข่งเสร็จเซ็กซี่คาวาโชว์เฮ้ยสนามหน้าลงที่ไหนเดี๋ยวต่อไปครับซับวูฟเฟอร์คันนี้นะครับเราใช้เป็นซับวูฟเฟอร์ MB Quad นะครับรุ่น OWC 254นะครับอยู่4 ดอกนะครับตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราต้องการพลังของย่านซับเบสเนี่ยที่มีความดังที่ดังมากนะครับแต่ว่ายังมีความนุ่มลึกยังมีความละเมียดละไมในส่วนของความเป็นซับเบสซึ่งจะไม่ได้เป็นซับเบสที่ดังออกมาแนวแบบกระด้างและแข็ง
นะครับเพราะฉะนั้นว่าความเป็นดนตรีทุกสิ่งอย่างเราจะคอนโทรลอยู่ในซิสเต็มที่เราสามารถควบคุมเสียงอันนี้ให้อยู่ในการควบคุมของเราได้การที่เลือกซับวูเฟอร์4 ดอกนะครับเนื่องจากว่าเรามีลำโพงกลางแหลมทั้งหมดนะครับทั้งชุดหน้าและชุดหลังนะครับเราจึงต้องการเสียงซับเบสแล้วก็เสียงกลางแหลมเนี่ยที่มีความบาลานซ์กันไม่ให้มีการเหลื่อมล้ำจนเกินไปนะครับเพื่อให้ได้ความเสมือนจริงของเสียงดนตรีมากที่สุดครับในส่วนของการติดตั้งซับวูเฟอร์นะครับในส่วนของคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีคอนเซปต์ในการพื้นที่การใช้งานได้เหมือนเดิมเราจึงกำหนดซับวูเฟอร์นะครับเป็นรุ่น MD Quad OWC 254เพราะว่าเนื่องจากว่าซับวูเฟอร์ตัวนี้นะครับเป็นเหมาะสำหรับในส่วนของตู้ปิดมากที่สุดนะครับแล้วก็ต้องการปริมาตรในส่วนของตู้เนี่ยที่น้อยนะครับเราจึงจัดซับวูเฟอร์ตัวนี้ลงไปในส่วนของระบบซิสเต็มนิสสันมาร์ทคันนี้ได้อย่างลงตัวครับครับในส่วนของความปลอดภัยของคันนี้นะครับเราได้มีการติดตั้งฟิวในส่วนของแบตเตอรี่ชุดหน้านะครับแล้วก็แบตเตอรี่ชุดหลังและรวมถึงการไปถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อเซฟความปลอดภัยของระบบเครื่องเสียงคันนี้ทั้งหมดครับโอ้ยคุณผู้ชมค่ะนี่เพิ่งเบรกที่3เองนะคะเรายังเหลืออีกเบรกนึงค่ะเดี๋ยวไว้ติดตามเบรกหน้าเลยนะคะว่ายังมีอะไรแซ่บๆมาอีก